วันนี้มาเจอพี่รถจี๊ปคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ พี่ นะ จี๊ป คะ ขายอะไรคะ วันนี้เรามียำไก่ยอนะคะเมนูอร่อยจากบนฟ้านะคะยังไม่พอค่ะ ไก่หมักตาลตะโนดแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ เป็นไก่ย่างถ่านนะคะ แล้วก็แถมเป็นส้มตำนะคะทานคู่กันอร่อยพร้อมเครื่องดื่มนะคะราคาพิเศษมากๆอย่าลืมไปตำกันนะคะ ค่ะ ขายเก่งมากเลยค่ะ ยังไม่จบนะคะยังมีไส้กรอกอีสานด้วย ค่ะ เมนูแซ่บโดนใจนะคะห้ามพลาดนะคะจุกๆไปเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ไม่กินที่เดียวนะคะ อันนี้เป็นมีอะไรคะมีอะไรคะไม่ต้องมีเสียงด้วยเนาะ